โอ้โหวันนี้หิวเว้ยเฮ้ยนั่นมันร้านอะไรวะโอ้โหร้านลูกชิ้นน่ะกำลังอยากกินลูกชิ้นหมูอยู่พอดีเลยป้าลูกชิ้นหมูหน่อยโอเคป้าลูกชิ้นหมูนะโอเคไหนขอกินหน่อยดิอร่อยไหมโอ้โหน้ำจิ้มสุดยอดนะเฮ้ยแป๊บนึงนะทำไมรสชาติเหมือนลูกชิ้นเนื้อวะป้าเหมือนลูกชิ้นเนื้อมาให้กูวะบอกกูไม่กินเนื้อไงแม่งเอาลูกชิ้นเนื้อมาให้กูกินอีกโหยถีบเอายืมรถแป๊บหนึ่งเครียดไม่ได้กินลูกชิ้นหมูเดี๋ยวมายืมรถแป๊บเดี๋ยวเอามาคืนจ้ะมีสภาพเดิมหรือเปล่าก็เอาไปแล้วนะโอ้โหอย่างนี้เป็นไงการขับแบบเซียนแม่งเอ้ยดกล้อแม่งเลยหมั่นไส้ไม่ได้แดกหิวโมโหหิวต้องลงที่หูขับอย่างนี้สุดยอดไปเลยสเต็ปการขับไม่มีใครเหมือนแล้วไม่เหมือนใครโอ้ยต้องหาเรื่องซะหน่อยเฮ้ยมึงเนี่ยเอาหาเรื่องไอ้โล้นถ้ามึงมากัน2 คนเลยโมโหหิวทำได้ทุกอย่างไม่ต้องเลยมึงตัวดีเลยมึงหัวหน้าแก๊งเลยบอกให้ป้าหยิบให้กูผิดมึงด้วยอีกตัวหนึ่งกันเนี่ยการทำไมฮะมีกันและกันเนี่ยแยบหน้าเอาตีนไปแดกเต็มหน้าโอ้โหพอแล้วโมโหหิวเนี่ยมีคนลูกพี่มึงแน่เลยเนี่ยใช่ไหมฮะเอาหัวโมงแม่ทีหลังอ่ะอย่ามายุ่งกับพี่นะน้องโอ้โหไปมาเพิ่มอีกด้วยไอ้ยะโอเคมารับตีนไปก่อนเลยมีการใจดีแจกตีนเอาไปแดกได้ทุกคนนะโอ้โหไม่ต้องแย่งได้ทุกคนไม่ต้องแย่งเฮ้ยไม่ต้องแย่งได้ทุกคนแหมโอ้โหยังไม่หยุดบอกทีละคนเนี่ยมึงเข้าใจกูบ้างไหมเนี่ยกูมาคนเดียวนุ้ยทีละคนเต็มหน้าเลยรู้สึกเริ่มเมื่อยโอ้โหพอกูเริ่มเมื่อยมึงมากันเต็มเลยนะเยี่ยมไม่ใช้ได้อยู่นะจริงๆอ่ะโอ้โหมาเยอะไปนะเริ่มจากมึงก่อนเลยตีนไปก่อนโอ้โหใจดีแจกตีนใจดีให้ตีนโอ้โหอุ้ยมึงเก่งแล้วโคเซียนเหมือนเล่นมาไม่ได้แดกครับไม่ได้แดกเอาตีนโอ้ยหลบได้มึงหลบมึงบินเลยอีกคนเลยมึงยับหน้าตีนแจกตีนอย่างเดียวครับนั่นคือจุดนี้โอ้โหเฮ้ยทำไรจะล้อจะจับกูดิเอาต่อยใครมึงไอ้ต่อยใครไอ้นั่นจับไอ้นี่ต่อยมึงบ้าหรือเปล่าต่อยไม่โดนด้วยคนก็ได้นะจริงๆอ่ะโอ้โหแยบจากข้างหลังทีบเฮ้ยหลบบล็อกได้กูพังไม่ทันขึ้นมาลงไปอีกคนเลยนะเย้ตีทีมาโอ้โหเรื่องหมัดมวยเนี่ยพี่ถนัดโอ้โหมึงบ่นไรมึงเอาไปแดกยังลงซะเอ้ยแป๊บนึงนะนี่กูลืมนี่กูมาต่อยจนกูลืมเลยว่ากูคือประมาณว่าเมื่อกี้กูเครียดเรื่องไอ้ป้าไม่เห็นเหรอวะมันหยิบให้ผิดอ่ะกูต้องกลับไปเคลียร์ที่กับป้าแล้วนะแล้วจุดนี้นะกูได้แล้วต้องกลับไปแล้วโอ้โหชนกูเต็มเลยไม่ลุกลงที่มึงแล้ว